ก็ประมาณ 200,000 ไม่เกิน 250,000 ค่ะสำหรับคนที่อยู่กันเกิน 1 ปีหรือว่าเพศเดียวกันสามารถไปจด relationship ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ สกูลคีที่มีโอเปร่าเฮาส์ตั้งอยู่ด้านหลังนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสะพานฮาร์เบอร์บิดค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายๆ คนถามว่ามาออสเตรเลียได้อย่างไรทำอย่างไรถึงจะได้วีซ่าสปอนเซอร์จนถึงกระทั่งทำอย่างไรเราสองคนถึงได้วีซ่าถาวรของออสเตรเลียเดี๋ยวมาถามมิ้งเลยนะคะว่าตอนแรกมิ้งเขามาด้วยวีซ่าอะไรโอเค ตอนแรกนะคะที่มิงมาถึงก็เป็นวีซ่านักเรียนค่ะสมัครมาผ่านเอเจนต์ก็ใช้ระยะเวลาในการรอวีซ่าเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งโดยสมัครแบบเรียนภาษา 6 เดือนแล้วก็ดิโพลมาอีก 2 ปีค่ะเพราะฉะนั้นวีซ่าทั้งหมดที่มิงได้เนี่ยก็จะได้ประมาณ 2 ปี 8 เดือนที่จ่ายมาตั้งแต่แรกเนี่ยจ่ายค่าเรียนภาษาแค่ 6 เดือนแล้วก็จ่ายค่าเรียนดิโพลมามาแค่ 3 เดือนก่อนมาจับใช้เงินเท่าไหร่อะคะตอนที่มิ้งมาประมาณจำได้ไหมใช้เงินมาประมาณทั้งหมดถ้ารวมค่าเครื่องแล้วก็ประมาณ 200,000 ไม่เกิน 250,000 ค่ะถูกกว่าของเปิ้ลนะคะคือเปิ้ลก็มาด้วยวีซ่านักเรียนเหมือนกันตอนที่เรามาเรายังไม่รู้จักกันนะคะของเปิ้ลเนี่ยมาวีซ่านักเรียนแต่เป็นปริญญาตรีนะคะได้ทั้งหมด3 ปี 8 เดือนรวมทั้งเรียนภาษาด้วย6 เดือนของเปิ้ลจะอยู่ที่ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วรวมทุกอย่างตั้งแต่ค่าตั๋วเครื่องบินจนถึงทุกอย่างที่เสียไปอะค่ะประมาณ 300,000 แต่พูดไม่ได้นะคะเพราะตอนนั้นอะค่าเงินอะมันแพงมากคราวนี้มิ้งมาด้วยวีซ่าดิโพลมาตั้งใจจะเรียนอะไรตอนแรกอะยังไม่รู้ตัวเองว่าจะเรียนอะไรเพราะว่าสาเหตุที่มาเมืองนอกเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะทำอะไรเราจะเป็นอะไรกันแน่มาถึงเนี่ยก็เลยเลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้ที่ทำงานไปด้วยได้ก็เลยเลือกเรียนบิสเนสค่ะนี่เป็นปัญหาของเด็กไทยหลายคนนะหาตัวเองไม่เจอเหมือนที่เขาว่ากันนะพยายามมาหาตัวเองพอมาถึงที่นี่ก็ยังหาไม่เจออยู่หลักๆส่วนใหญ่ก็จะถามเอเจนต์หรือไม่ก็ตามเพื่อนนะคะคราวนี้อย่างเปิ้ลเนี่ยประเด็นหลักเลยคือมาทำงานหาสตางค์นะคะเพราะว่าธุรกิจเนี่ยเจ๊งจากเมืองไทยมาก็เลยเก็บเงินก้อนนี้เพื่อที่จะมาที่นี่พอมาที่นี่แล้วเนี่ยก็เรียนภาษาแล้วก็ทำงานไปก่อนคิดเหมือนกันเลยขอให้ทำงานได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วสุดท้ายเรามิ้งเปลี่ยนใช่ไหมใช่สุดท้ายเรามิ้งเปลี่ยนหลังจากที่เริ่มเรียนบิสเนสไปได้ประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเองเลยอะเราต้องมานั่งเรียนวิชาที่เราไม่ชอบรู้สึกว่าเสียรายตังค์ก็เลยแล้วตอนนั้นเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปทำเบเกอรี่รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเป็นอาชีพที่เราชอบแล้วเราอยากจะทำในอนาคตก็เลยไปเลือกเรียน Patisserie Course ค่ะคือพอมาที่นี่นะคะแนะนำอย่างมิ้งเนี่ยคือเขาทำมาทุกอย่างก่อนที่เขาจะรู้ว่าเขาชอบทำขนมไม่ใช่อยู่ๆไปทำขนมแล้วรู้เลยนะคือลองทำทุกอย่างลองทำงานปุ๊บถึงรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเช่นเดียวกันกับเปิ้ลแต่แตกต่างกันนิดนึงคือเขารู้ว่าเขาชอบอะไรแต่เปิ้ลไม่รู้ว่าชอบอะไรหรอกแต่ลองทำไปเรื่อยๆแล้วดูว่าอะไรที่ทำได้ดีเพราะตอนที่เรามาเนี่ยอายุแตกต่างกันมากมิ้งมาอายุเท่าไหร่ตอนนั้นที่มิ้งมาอายุ24เพราะว่าเรียนจบทำงานปีหนึ่งแล้วก็มาเลยแต่ตอนเปิ้ลมาเนี่ย38แล้วคือเราก็คิดเลยว่าทำอะไรก็ได้ที่เราเข้าใจง่ายคือเข้าใจภาษาอังกฤษอะค่ะก็อยากทำกับฝรั่งเพื่อที่จะได้เงินเยอะๆก็เลยไปตามหาว่าอะไรที่เราพอเข้าใจง่ายเปิ้ลก็เลยได้เจอกับอาชีพหนึ่งก็คือเกี่ยวกับบิวตี้ก็เลยเปลี่ยนหันเหจากปริญญาตรีไปเรียนบิวตี้เป็นเฉพาะเลยนะคะ Beauty and Laser แล้วก็เรียนแยกการทำเล็บอีกต่างหากเพื่อที่จะทำงานได้เลยนะคะพอหลังจากที่มิ้งเข้าไปเรียนทำขนมก็ได้ไปเจอกับร้านที่เจ้านายเนี่ยพร้อมที่จะจ้างให้เราทำงานกับเขาโดยที่ออกวีซ่า working ให้วีซ่าตัวนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณ4 ปีแต่สามารถแอพพลาย PR ได้ภายใน2 ปีทำไมถึงอยากได้ working visa ในเมื่อเราเป็นนักเรียนเราก็สามารถทำงานได้เหมือนกันมาดูข้อแตกต่างนะวีซ่านักเรียนทำงานได้กี่ชั่วโมง20 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็น working visa ทำงานได้ตลอดเวลาก็เหมือนกับเป็นทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายของที่นี่ได้เงินเดือนไม่ต้องไปเรียนนะคะแล้วก็ได้แท็กได้ super numeration นะคะซูเปอร์แปลว่า superannuation ก็คือเป็นเงินที่รัฐบาลเนี่ยบังคับให้เจ้านายที่จะต้องจ่ายให้เรา 9.5% ของเงินเดือน
อารมณ์เหมือนเงินเกษียณของข้าราชการบ้านเรา ตัววีซ่า working เวลาจะยื่นเอกสารเนี่ยส่วนใหญ่คนที่นี่ก็จะจ้างทนาย โดยหลักๆเนี่ยจะมี2ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนเอกสารที่เจ้านายจะต้องจัดการให้เรา ส่วนที่2ก็คือเป็นเอกสารของตัวเราเอง จนกระทั่งเรามั่นใจว่าเราสองคนเนี่ยจะอยู่ด้วยกันแน่ๆแล้วเราก็เลยไปจด relationship นะคะซึ่งมีความหมายคล้ายๆกับการจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะคะที่เนี่ยสำหรับคนที่อยู่กันเกิน1 ปีหรือว่าเพศเดียวกันสามารถไปจด relationship ได้นะคะซึ่งมันมีกฎทางกฎหมายเหมือนกับการแต่งงานเลยค่ะเพราะก่อนหน้านี้วีซ่าตัวแต่งงานของเพศเดียวกันยังไม่ออกมา เราก็เลยต้องไปจดตัวนี้ก่อนนะคะพอเปิ้ลไปจดทะเบียนปุ๊บแล้วยื่นเรื่องเข้าไปก็กลายเป็นวีซ่าติดตามทันทีนะคะมีข้อแนะนำเกี่ยวกับการจด relationship หน่อยนะคะ คืออยากจะแนะนำว่าก็อยากจะให้มั่นใจทั้งคู่ก่อนนะคะว่าเราอ่ะจะอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วจะไม่มีการเลิกกันแน่นอนจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังเวลาตอนเลิกข้อที่2เลยเนี่ยการที่ต่างคนต่างเรียนทั้งคู่ไปก่อนอ่ะมันดีตรงที่ว่าอย่างน้อยอ่ะทั้ง2คนยังมีสกิลในการทำงานแล้วก็มีโอกาสในการทำงานทั้งคู่ไม่ใช่แบบว่าโอเคตัวหลักเรียนอย่างเดียวคนติดตามทำงานอย่างเดียวแล้วพอตอนหลังเลิกกันคนติดตามไม่มีความรู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันที่3ก็คือเรายังสามารถช่วยซัพพอร์ตซึ่งกันและกันได้อย่างเช่นสมมุติว่าพี่เปิ้ลได้งานนี้แล้วแบบมิ้งยังหางานไม่ได้แต่อย่างน้อยเราก็ยังช่วยซัพพอร์ตกันในสิ่งที่เราเรียนมาเพราะว่าสิ่งที่พอเราเรียนอะไรที่มันเป็นสกิลอะรายได้มันจะดีกว่าค่ะบางทีมันจะทำให้เราแบบไม่ค่อยลำบากถ้าเกิดในช่วงระยะเวลาคนหนึ่งกำลังหางานเปลี่ยนงานหรือเกิดอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตัวช่วยได้ดีเลยนะคะแล้วก็มาถึงวีซ่าตัวสุดท้ายนะคะคือ PR วีซ่าถาวรนั่นเองที่ใครๆก็อยากได้นะคะค่ะพอหลังจากที่มิงได้วีซ่า working 4 ปีแล้วเนี่ยภายใน 2 ปีที่เราทำงานกับเขามาเนี่ยเรามีโอกาสยื่น PR ได้เลยแต่ยื่น PR เนี่ยต้องใช้ผลภาษาอังกฤษด้วยมิงใช้ระยะเวลาในการสอบภาษาอังกฤษไปประมาณปีหนึ่งเลยทำให้เสียเวลาในการแอพพลายเพิ่มขึ้นไปอีกแทนที่จะแอพพลายได้เลยภายใน 2 ปีแล้วหลังจากที่ยื่นเอกสารเข้าไปเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 6 เดือนในการรอวีซ่า PR ออกมาเริ่มจาก 457 ก่อน 457 เนี่ยมิงใช้ไปประมาณ 12,000 แต่ถ้ามีคู่เข้ามาด้วยพร้อมกันเนี่ยก็จะเสียเพิ่มขึ้นประมาณ 1,800 เหรียญพอตอน PR เนี่ยเรายื่นไปพร้อมกัน 2 คนเนี่ยก็จ่ายไปทั้งหมดประมาณ 15,000 เหรียญรวมๆแล้วทั้งหมดในกระบวนการแอปพลายมาก็ใช้ประมาณ 30,000 เนาะแต่ว่านี่ยังไม่นับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเปิ้ลอีกนะคะปัญหายิบย่อยระหว่างทางว่าเอกสารของเราครบไหมมีปัญหาอะไรไหมจะต้องจ่ายอะไรเพิ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่โดยเบสิกพื้นฐานแล้วเนี่ยราคาจะประมาณเท่านี้ก็ไอเรื่อง PR เนี่ยถ้าอยากได้รายละเอียดเนี่ยก็ถามเข้ามากันนอกรอบได้นะคะหรืออยากจะให้ทำเป็นคลิปเพิ่มเติมต่างหากเจาะว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราแก้ปัญหายังไงเนี่ยก็บอกมานะถ้าเกิดอยากฟังก็จะทำคลิปให้ดูสุดท้ายนะคะเรา2 คนก็อยากจะให้กำลังใจคนที่อยู่ในกระบวนการแอพพลายเป็น PR นะคะว่าอย่าท้อให้สู้ๆไม่ว่าคนที่จะกำลังฝ่าฟันเรื่องการสอบภาษาอังกฤษเรื่องเอกสารต่างๆนานาก็คืออยากจะให้รู้ว่าไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะตัวมิงเองหรือพี่เปิ้ลเองเนี่ยก็ผ่านอุปสรรคนั้นมาแล้วก็อยากจะให้คิดซะว่ายังไงวันหนึ่งถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอนาคตเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะได้สิ่งนี้มาเพื่ออะไรก็จะทำให้เรามีกำลังใจมีแรงฮึดขึ้นมาได้เนาะก็อยากจะให้สู้ๆค่ะสู้ๆกันนะคะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรา2 คนด้วยนะคะบ๊ายบาย